วัสดีครับพบกับพี่โอมอีกครั้งนะครับน้องๆผู้เข้าแข่งขันโรบอทเกมในรายการ FLL หรือ First Lego League นะครับในปี 2013 นี้นะครับจะเป็นธีมของ Nature Fury นะครับหรือภัยพิบัติธรรมชาตินะครับเรามีการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติเพราะอะไรนะครับในอนาคตน้องๆบางส่วนนะครับอาจจะมีอาชีพเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อคิดเกี่ยวกับทฤษฎีมารองรับถ้าเกิดภัยพิบัติธรรมชาติกับทางโลกของเราแล้วน้องๆจะทำอย่างไรนะครับหรือในน้องๆบางส่วนนะครับอาจจะเป็นวิศวกรนะครับวิศวกรมีหน้าที่ทำอะไรบ้างน้องๆอาจจะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือมาซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายที่มันพังนะครับหรือรวมถึงพวกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งระบบไฟฟ้าทั้งหมดวิศวกรนะครับจะช่วยได้นะครับส่วนในการแข่งขันครั้งนี้ปีนี้มีรายละเอียดกติกาการให้คะแนนอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูกับพี่โอมได้เลยครับตามครับสวัสดีครับพี่โอมก็พร้อมแล้วนะครับดูจากการแต่งตัวของพี่โอมแล้วพร้อมที่จะเข้ามาเป็นกรรมการการแข่งขันของโรบอทเกมแล้วนะครับกติกาแข่งขันเลยก็คือเริ่มต้นนะครับน้องๆนะครับเราจะมีอนุญาตให้น้องๆมีตัวแทน2คนเข้ามาแข่งขันในสนามนี้นะครับ2คนนั้นก็คือจะอยู่ในบริเวณของพื้นที่ฐานนะครับในพื้นที่ฐานนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่น้องๆสามารถเซตอัพหุ่นหรือจะหยิบจับของทั้งในแบบจำลองภารกิจทั้งหลายน้องจะหยิบจับได้นะครับแต่ถ้าเกิดเกินออกจากพื้นที่ฐานไปปั๊บถ้าเกิดน้องหยิบอุปกรณ์ใดๆน้องจะโดนหักคะแนนนะครับผมที่จะจำลองเหตุการณ์ก็คือสมมุติว่ามีของอยู่ในพื้นที่ฐานนะครับน้องสามารถเอาไว้ในพื้นที่ฐานก็ได้นะครับหรือว่าจะยกออกไปไว้ในโต๊ะข้างนอกที่ใช้สำหรับการแข่งขันได้นะครับหุ่นยนต์ของน้องๆนะครับจะเริ่มต้นจากพื้นที่ฐานนะครับโดยการที่น้องเขียนโปรแกรมมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหุ่นยนต์ปั๊บเดินทางออกไปข้างนอกฐานแล้วถ้าหลุดออกไปจากเส้นฐานน้องๆจะไม่สามารถจับหุ่นยนต์นี้ได้อีกแล้วนะครับจนกว่าหุ่นยนต์ของน้องจะวิ่งกลับมาที่พื้นที่ฐานของน้องเองนะครับอย่างเช่นว่าถ้าหุ่นยนต์วิ่งเข้ามาทับกับเส้นของพื้นที่ฐานนะครับตามรูปนะครับตามภาพที่หุ่นยนต์เข้ามาตัวนี้คือน้องสามารถหยิบหุ่นเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อจะมาเซตอัพหรือมาแก้ไขหุ่นยนต์ใดๆก็ได้นะครับแต่ถ้าหุ่นยนต์เข้ามายังไม่ถึงถ้าน้องไปจับปุ๊บจะมีบทลงโทษโดยการหักคะแนนนะครับผมแล้วก็จะมีแบบจำลองที่เอาไว้สำหรับขวางทางเพื่อไม่ให้น้องทำงานได้แบบราบรื่นนะครับเพิ่มเติมนะครับในอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นถ้าหุ่นยนต์น้องออกไปทำภารกิจข้างนอกนะครับอย่างเช่นว่ากลับทำภารกิจปุ๊บได้พารถซัพพลายทรัคหรือรถบรรทุกครับเข้ามาด้วยนะครับเข้าในพื้นที่ฐานถ้าหุ่นยนต์ของน้องเข้าพื้นที่ฐานแล้วนะครับแต่รถบรรทุกของน้องยังไม่เข้ามาในพื้นที่ฐานคือยังไม่ได้เข้ามาในเขตพื้นที่ฐานน้องสามารถหยิบได้เฉพาะหุ่นยนต์นะครับส่วนของรถบรรทุกนะครับน้องจะยังไม่สามารถหยิบได้นะครับอย่างนั้นน้องจะโดนหักคะแนนเหมือนกันนะครับนอกจากว่าหุ่นยนต์ของน้องครับจะพารถบรรทุกเข้ามาอยู่ในเขตแล้วหรือว่าทับเส้นเขตแล้วน้องถึงจะหยิบได้ตามนี้เลยนะครับน้องเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับครับในกรณีของแบบจำลองภารกิจนะครับอย่างเช่นรถบรรทุกนะครับที่จะมีของอยู่ข้างบนรถบรรทุก4อย่างคือสมมุติว่าเป็นขวดน้ำเป็นถังน้ำมันเป็นยาเป็นขนมปังนะครับถ้าหุ่นยนต์ของน้องนะครับพารถบรรทุกเข้ามาในเขตพื้นที่ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างรูปนะครับที่เกิดให้เห็นตอนนี้คือรถบรรทุกเข้ามาในเขตแล้วนะครับของที่เข้ามาด้วยก็คือขวดน้ำกับถังน้ำมันน้องๆเห็นนะครับในส่วนที่เข้าพื้นที่ฐานมาแล้วเห็นไหมครับพื้นที่ฐานนะครับยากับขนมปังยังไม่ได้เข้ามาในเขตพื้นที่ฐานอันนี้คือน้องไม่สามารถจะจับได้นะครับถ้าเกิดน้องหยิบตรงนี้ขึ้นมาทางกรรมการสามารถหยิบเข้ายึดอุปกรณ์2อย่างนี้ไปได้เพื่อน้องจะไม่ได้คะแนนนะครับผมครับต่อไปนะครับเรามาดูกติกานะครับเราจะเรียนกติกาและการให้คะแนนเนี่ยตามกติกาภาษาไทยนะครับที่ทางกรรมการได้ลงมาให้ในกติกาออนไลน์นะครับที่น้องๆลองไปเสิร์ชดูกันดูนะครับเราจะไล่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือรถบรรทุกนะครับกติกาของรถบรรทุกก็คือน้องๆจะใช้หุ่นยนต์ทำอย่างไรก็ได้ให้ตอนจบ
การแข่งขันแล้วหุ่นยนต์ต้องพารถบรรทุกนะครับเข้าไปอยู่ในโซนของพื้นที่สีเหลืองให้ได้นะครับโดยกติกาของรถบรรทุกนี้ไม่รวมถึงสิ่งของที่อยู่ในรถบรรทุกนะครับน้องๆอาจจะพารถบรรทุกกลับไปอยู่ในเบสก่อนนะครับจะไปอยู่ในพื้นที่ฐานแล้วก็นำของตรงนี้ออกไปก่อนก็ได้นะครับกติการถบรรทุกคือทำให้ยังไงก็ได้ให้รถบรรทุกคันนี้ครับวิ่งนะครับค่อยๆวิ่งไปจนไปอยู่ที่ในพื้นที่สีเหลืองนะครับพอเข้าพื้นที่สีเหลืองแล้วถือว่าโอเคตรงนี้เราให้คะแนนนะครับแต่มีข้อแม้อยู่ว่าในกติการถบรรทุกนะครับถ้ารถบรรทุกเข้ามาอยู่ในเขตสีเหลืองไม่ว่าจะเข้ามานิดเดียวนะครับหัวรถบรรทุกเข้ามานิดเดียวหรือว่าท้ายรถบรรทุกเข้ามานิดเดียวล้อเข้ามานิดเดียวเราก็ถือว่าเข้ามาในเขตพื้นที่สีเหลืองแล้วนะครับแล้วก็รถบรรทุกนะครับสามารถเข้าในพื้นที่สีเหลืองไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปปกติเหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องล้อสลับพื้น4 ล้อจะเข้ามาโดยตะแคงมาคว่ำเข้ามากิ้งเข้ามาหรือหุ่นยนต์ดันเข้ามาอย่างนี้เลยขอให้อยู่ในพื้นที่สีเหลืองหรือพื้นที่สีฟ้าถือว่าเราให้คะแนนนะครับน้องๆเข้าใจนะครับโอเคกติกาข้อต่อไปนะครับน้องๆก็คือในส่วนของป้ายอพยพนะครับน้องๆนะครับต้องทำภารกิจโดยการที่ให้หุ่นยนต์น้องๆนะครับเข้ามาดันนะครับฐานของป้ายอพยพนะครับตรงนี้ให้ป้ายอพยพตั้งขึ้นนะครับกติกาก็คือว่าเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับหรือจบการแข่งขันแล้วป้ายอพยพต้องยกขึ้นโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ใดๆของหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ใดๆที่น้องสร้างมาตัดที่ป้ายไว้นะครับห้ามนะครับตรงนี้จะไม่ได้คะแนนนะครับกับในการทำภารกิจนะครับน้องๆไม่สามารถจะให้หุ่นยนต์มาจับที่ป้ายยกขึ้นได้นะครับหรือให้หุ่นยนต์มาดันข้างล่างที่ป้ายหรือจับที่ขาตรงนี้ดันขึ้นไม่ได้นะครับต้องทำที่ฐานสำหรับยกป้ายอพยพเท่านั้นนะครับยกเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าจบการแข่งขันแล้วป้ายยังอยู่ในรูปแบบของยกขึ้นไม่จำเป็นต้องตั้งฉากนะครับน้องๆจะได้คะแนนตรงนี้ไปครับสำหรับภารกิจต่อไปนะครับที่เราจะมาดูเรื่องกติกาและการให้คะแนนนะครับก็คือภารกิจของเครื่องบินขนส่งครับผมนะครับน้องๆสามารถทำภารกิจนี้โดยการที่ปล่อยหุ่นยนต์ออกจากเบสมานะครับแล้วจะทำยังไงกับฐานของเครื่องบินก็ได้เพื่อให้เครื่องบินปล่อยลงไปที่รันเวย์นะครับอย่างเช่นว่า1มากดที่แกนปล่อยเครื่องบินนะครับเพื่อให้เครื่องบินปล่อยไปก็ได้นะครับหรือ2จะให้หุ่นยนต์มาจับเครื่องบินโดยตรงแล้วปล่อยลงไปก็ได้นะครับอันนี้ไม่ผิดกติกานะครับคราวนี้เราจะลองปล่อยเครื่องบินกันลงไปที่รันเวย์นะครับคราวนี้ก่อนจะไปที่รันเวย์นะครับในรันเวย์อาจจะมีเสียงดังของเครื่องบินมากเดี๋ยวพี่ขอแต่งตัวนิดนึงนะครับโอเคครับพร้อมนะพี่โอพร้อมนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรันเวย์กันเลยครับไปได้ไปครับในกรณีที่เครื่องบินนะครับตกจากลูกลอกนะครับลูกลอกตกจากเชือกครับเครื่องบินจะไปไม่ถึงนะครับถ้าเกิดว่าทางผู้แข่งขันนะครับไม่ได้ทำผิดตรงนี้นะครับไม่ได้ทำผิดกติกานะครับทางคณะกรรมการนะครับจะเป็นคนจับเครื่องบินค่อยๆเอาไปไว้ที่พื้นที่สีฟ้าให้เองนะครับในกรณีที่เครื่องบินปล่อยลงมาไม่ได้ตกลูกลอกนะครับแต่มาไม่ถึงกับพื้นที่สีเหลืองหรือสีฟ้านะครับคณะกรรมการนะครับจะเป็นคนดันเครื่องบินเข้ามาให้ในพื้นที่สีฟ้าเช่นกันนะครับส่วนในกรณีของกติกาอัปเดตนะครับถ้าเกิดมีอุปกรณ์นะครับพวกอุปกรณ์ขวางทางอยู่บนรันเวย์นะครับแล้วเครื่องบินปล่อยลงมาบินมาติดเล็กน้อยแล้วร่วงลงมาอยู่ตรงนี้นะครับกรรมการจะดันเครื่องบินให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่สีเหลืองให้นะครับผมส่วนอีกในกรณีหนึ่งถ้าในรันเวย์มีอุปกรณ์ขวางอยู่เป็นจำนวนมากเครื่องบินปล่อยลงมาแล้วมาติดกับอุปกรณ์ซึ่งกับกติกาบอกไว้ว่าถ้ากรรมการเห็นว่าไม่สามารถเครื่องบินไม่สามารถจะไปถึงโซนได้นะครับกรรมการก็จะปล่อยไว้เช่นนี้แต่น้องๆไม่ต้องเสียใจนะครับคือตอนท้ายถ้าน้องๆสามารถทำให้หุ่นยนต์มาดันเครื่องบินเข้าไปอยู่ในโซน
ได้น้องๆก็ยังได้คะแนนเหมือนเดิมนะครับผมครับภารกิจต่อไปที่เราจะมาดูเรื่องกติกาและการให้คะแนนก็คือภารกิจของกิ่งไม้นะครับภารกิจของกิ่งไม้นะครับน้องๆสามารถพาหุ่นยนต์นะครับมาทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้กิ่งไม้ร่วงลงไปที่พื้นนะครับตามกติกาบอกไว้ว่ากิ่งไม้ด้านตะวันออกนะครับอยู่ใกล้กับพื้นสนามมากกว่าสายไฟนะครับก็คือให้หุ่นยนต์อาจจะพาหุ่นยนต์นะครับเข้ามาคลิกนะครับให้ใบไม้มันร่วงลงไปคำว่าใบไม้อยู่ใกล้พื้นสนามมากกว่าก็คืออย่างเช่นว่าแบบนี้ครับอยู่ใกล้กว่าใกล้พื้นสนามมากกว่านะครับถ้าในกรณีค้างอยู่บนสายไฟก็คือไม่ได้ใกล้พื้นมากกว่าสายไฟถูกไหมครับอันนี้ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับหรือว่าถ้าค้างอยู่ในรูปแบบอย่างนี้ใบไม้ก็ยังสูงกว่าสายไฟนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้คะแนนนะครับส่วนในอีกกติกาหนึ่งที่เป็นข้อแม้เลยก็คือต้นไม้และสายไฟนะครับต้องอยู่ในรูปเดิมก็คือรูปแบบนี้เลยนะครับอาจจะมีการเคลื่อนที่ได้นะครับอาจจะมีการเคลื่อนที่ได้นะครับห้ามล้มนะครับห้ามล้มต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับห้ามล้มห้ามล้มจะไม่ได้คะแนนนะครับขึ้นอยู่กับเจตนาของน้องๆด้วยถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์เจตนาเข้ามาทำลายต้นไม้เลยอันนี้ก็จะไม่ได้คะแนนเลยตั้งแต่ต้นนะครับแต่ถ้ากติกาทางคณะกรรมการเห็นว่าไม่ได้ตั้งใจครับอาจจะดูอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเป็นแค่ใบไม้ร่วงหรืออะไรเงี้ยครับพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดชนจนต้นไม้ล้มไปเลยหรือเสาไฟฟ้าล้มไปเลยอันนี้ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับตามกติกาบอกไว้ว่าแบบจำลองต้นไม้และสายไฟนะครับต้องติดตั้งอยู่ปกตินะครับและสัมผัสกับพื้นสนามเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับเป็นภารกิจต่อไปนะครับที่เราจะมาคุยเรื่องกติกาและการให้คะแนนนะครับก็คือภารกิจของนี่เลยสึนามิครับกติกาสึนามิก็คือไม่มีอะไรยากครับมีอยู่อย่างเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ครับน้องๆทำยังไงก็ได้ให้สึนามิครับคลื่นสึนามิทั้ง3 อันตกลงอยู่ที่พื้นของสนามไม่ได้นะครับน้องๆก็ได้คะแนนแล้วนะครับยกตัวอย่างนิดนึงอย่างเช่นน้องๆนะครับเขียนโปรแกรมพาหุ่นยนต์ของน้องๆมานะครับแล้วมาแตะที่คานปล่อยสึนามินะครับปึ๊บสึนามิทั้งหมดนะครับลงมาอยู่ที่พื้นน้องๆได้คะแนนแล้วนะครับหรืออย่างที่2นะครับถ้าเกิดน้องเขียนโปรแกรมนะครับแล้วให้หุ่นยนต์ของน้องมาดันสึนามิทั้ง3 ชิ้นลงมาอยู่ด้านล่างน้องๆก็ได้คะแนนเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าคะแนนนะครับต้องได้โดยที่สึนามิทั้ง3 คลื่นนะครับลงมาอยู่ที่พื้นนะครับโอเคในส่วนต่อไปนะครับที่เราจะมาทำการดูว่ากติกาและการให้คะแนนจะเป็นยังไงนะครับก็คือนี่เลยรถพยาบาลครับผมมาแล้วรถพยาบาลนะครับกติกาจะคล้ายๆกับรถบรรทุกนะครับผมโดยมีข้อแม้นิดเดียวก็คือว่ารถพยาบาลต้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่สีเหลืองหรือสีน้ำเงินนะครับโดยที่พื้นที่สีน้ำเงินนะครับก็คือหมายถึงว่าอยู่ในพื้นที่สีเหลืองด้วยนะครับโดยที่มีข้อแม้ว่าล้อทั้ง4 ล้อของรถพยาบาลนะครับต้องสัมผัสกับพื้นนะครับเรานึกถึงความจริงนะครับถ้าเกิดรถพยาบาลเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้แล้วเกิดคว่ำแล้วถ้าเกิดว่ามีคนบาดเจ็บอยู่ข้างนอกอีกนะครับก็ไม่สามารถจะออกไปช่วยเหลือได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้คะแนนนะครับเราจะให้คะแนนก็ต่อเมื่อรถพยาบาลทั้ง4 ล้อครับสัมผัสกับพื้นเท่านั้นโอเคนะครับครับผมและภารกิจต่อไปนะครับน้องๆที่เราจะมาดูกันก็คือภารกิจการเคลียร์รันเวย์นะครับเดี๋ยวดูรันเวย์กันเลยครับตามไปเลยครับในภารกิจนะครับรันเวย์นะครับตอนจบเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดแล้วหรือจุดฟินิชครับ2 นาทีครึ่งในรันเวย์นะครับจะต้องไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยในรันเวย์ครับน้องๆถึงจะได้คะแนนนะครับอย่างเช่นว่านะครับในรันเวย์นะครับต้องไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรืออุปกรณ์ใดๆนะครับอยู่ในสนามเลยนะครับถ้ายังมีอยู่อย่างนี้แสดงว่าน้องไม่ได้คะแนนนะครับผมต้องเคลียร์ออกให้หมดเลยหุ่นยนต์ของน้องต้องเคลียร์รันเวย์ให้ว่างนะครับน้องถึงจะได้คะแนนนะครับแต่ถ้ามีข้อยกเว้นนะครับในกติกาก็คือข้อยกเว้นทั้งหมดก็คือเครื่องบินนะครับอยู่ในรันเวย์ได้นะครับส่วนของสึนามินะครับอยู่ในรันเวย์ได้นะครับ2 อย่างนี้ครับอยู่ในรันเวย์ได้ส่วนของที่อยู่ในพื้นที่สีเหลืองแต่อยู่บนรันเวย์นะครับอันนี้เราถือว่าไม่เกี่ยวกับ
พื้นที่รันเวย์ที่เราให้คะแนนนะครับโอเคนะครับน้องๆครับผมอันนี้ก็คือกิจกรรมภารกิจอีกภารกิจหนึ่งครับก็คือนี่เลยสิ่งปลูกสร้างสีเทานะครับสิ่งปลูกสร้างสีเทาตัวนี้นะครับเราต้องทำภารกิจโดยการที่ให้หุ่นยนต์น้องๆนะครับพาภารกิจสีเทาเนี่ยนะครับออกไปทางไหนก็ได้นะครับที่ให้ออกจากพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับพื้นที่สีเขียวอ่อนนะครับถ้าน้องๆสามารถนำสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ออกจากพื้นที่สีเขียวได้น้องก็ได้คะแนนนะครับผมง่ายมากเลยใช่ไหมครับอันนี้เยี่ยมเลยครับในส่วนของภารกิจต่อไปครับนี่เลยครับภารกิจอาคารทดสอบแผ่นดินไหวนะครับอาคารทดสอบแผ่นดินไหวนะครับน้องๆนะครับจะมาทดสอบว่าอาคารฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นอาคารปกติส่วนอาคารอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นอาคารที่รองรับแผ่นดินไหวได้นะครับวิธีการทำภารกิจนี้นะครับน้องๆต้องให้หุ่นยนต์ของน้องๆนะครับวิ่งมากระทำกับแผ่นด้านหน้าของฐานลูกล้อนะครับแผ่นด้านหน้าฐานลูกล้อเท่านั้นนะครับอย่างเช่นชนเข้าไปนี่เห็นไหมครับอาคารทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับที่เป็นอาคารไม่ได้รองรับแผ่นดินไหวจะต้องเกิดการพังอย่างชัดเจนนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับพังชัดเจนนะครับเอียงหนึ่งอันอย่างนี้ก็ถือว่าพังชัดเจนนะครับหรือว่าล้มลงไปเลยถือว่าพังชัดเจนนะครับส่วนอาคารทางด้านทิศตะวันตกนะครับต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้ง4ชิ้นคือตั้งฉาก90 องศากับพื้นนะครับตามรูปเลยครับผมครับและในส่วนของชิ้นส่วนอาคารนะครับห้ามใช้ชิ้นส่วนใดๆของหุ่นยนต์นะครับมาทำให้ตัวอาคารพังนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของอาคารทดสอบแผ่นดินไหวนะครับห้ามนำแบบจำลองภารกิจใดๆนะครับหรือแบบจำลองหุ่นยนต์ที่น้องๆต่อมาเอามาจับตัวอาคารไว้นะครับเอามาจับตัวอาคารไว้เพื่อไม่ให้อาคารล้มอันนี้ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับน้องแค่นี้ครับผมครับสำหรับภารกิจต่อไปนะครับที่เราจะมาดูเรื่องกติกาและการให้คะแนนนะครับคือนี่เลยครับการต่อเติมสิ่งก่อสร้างนะครับการต่อเติมสิ่งก่อสร้างเราจะดูจากสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับที่ได้มาจากทางด้านแอเรียของสีเขียวอ่อนนะครับที่น้องๆทำภารกิจเมื่อกี้นี่คือเลื่อนออกมาจากพื้นที่สีเขียวอ่อนเมื่อกี้นะครับกับอีก2ชิ้นที่อยู่ในพื้นที่ฐานการให้คะแนนคือน้องๆทำอย่างไรก็ได้นะครับให้หุ่นยนต์พาตัวสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับมาต่อกันให้สูงที่สุดในพื้นที่ของสีชมพูนะครับเราจะนับตามชิ้นเลยครับว่าสูงเท่าไหร่ยิ่งสูงมากยิ่งได้คะแนนมากและสิ่งปลูกสร้างไม่จำเป็นต้องเรียงตัวอย่างสมบูรณ์นะครับอย่างเช่นอาจจะเรียงแบบนี้นะครับน้องก็จะได้คะแนนในส่วนที่สูงที่สุดนะครับสูงที่สุดก็คือ3ชิ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีอยู่2ส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่ง3ชิ้นอีกส่วนหนึ่ง2ชิ้นเราจะนับคะแนนที่ส่วนที่สูงที่สุดนะครับโอเคนะครับน้องๆเข้าใจนะครับครับและการต่อเติมสิ่งก่อสร้างใดๆนะครับน้องๆห้ามนะครับห้ามให้มีอุปกรณ์ใดๆนะครับมาทำการประกบหรือติดอยู่กับตัวสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับอย่างนี้ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับอย่างนี้คือจะทำให้สิ่งก่อสร้างไม่ล้มนะครับเราจะให้คะแนนก็ต่อเมื่อสิ่งก่อสร้างตั้งอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับโอเคครับน้องๆสำหรับภารกิจต่อไปนะครับที่เราจะมาเจอกันก็คือนี่เลยครับภารกิจสิ่งกีดขวางครับซึ่งภารกิจสิ่งกีดขวางของเรานี่มีด้วยกัน4อย่างเลยนะครับอย่างแรกที่เราจะบอกคือนี่เลยเป็นภารกิจนะครับของแบบจำลองแม่น้ำนะครับผมแบบจำลองแม่น้ำนี่นะครับเป็นภารกิจแรกที่ต้องให้หุ่นยนต์ของน้องๆผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นภารกิจของซากต้นไม้นะครับซากต้นไม้ล้มนะครับภารกิจที่3นะครับจะเป็นในส่วนของสร้างปรักหักพังของบ้านนะครับส่วนภารกิจที่4นะครับก็จะเป็นส่วนของสร้างปรักหักพังของตึกนะครับที่เราต้องข้ามผ่านไปให้ได้นะครับผมครับแล้วภารกิจอันแรกนะครับก็คือสิ่งกีดขวางของแม่น้ำนะครับที่น้องๆต้องข้ามมันไปให้ได้นะครับน้องๆก็คือปล่อยโรบอทของน้องมาจากเบสนะครับพื้นที่ฐานนะครับแล้วก็ข้ามสิ่งกีดขวางก็คือแบบจำลองของแม่น้ำนะครับสมมุติว่าหุ่นยนต์ของน้องข้าม
ข้ามแม่น้ำมาแล้วค้างอยู่ตรงกลางนะครับโดยที่ยังไม่ได้เข้าในพื้นที่ของสีน้ำเงินอย่างสมบูรณ์นะครับตรงนี้น้องยังไม่ได้คะแนนนะครับน้องสามารถหยิบโรบอทของน้องเข้าไปเริ่มต้นใหม่ได้โดยที่น้องไม่โดนลงโทษนะครับไม่โดนทำโทษใดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องข้ามมาได้นะครับข้ามเข้ามาจนเข้ามาอย่างสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์คืออะไรคำว่าสมบูรณ์คือผ่านจากเส้นสีน้ำเงินฝั่งนี้ไปแล้วนะครับโดยที่ไม่มีชิ้นส่วนใดๆหรืออุปกรณ์ใดของหุ่นยนต์พลาดเส้นอยู่ถ้ายังพลาดเส้นอยู่อย่างนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับผมต้องเข้ามาโดยสมบูรณ์ถ้าเข้ามาโดยสมบูรณ์แล้วน้องจะได้คะแนนในส่วนของสีน้ำเงินไปแล้วนะครับในส่วนต่อไปถ้าเกิดหุ่นยนต์ของน้องสามารถข้ามผ่านด่านต่อไปก็คือด่านของต้นไม้ล้มนะครับต้นไม้ล้มที่ผ่านไปเช่นเดียวกันครับถ้าน้องข้ามมาแล้วหุ่นยนต์ค้างอยู่นะครับน้องสามารถหยิบหุ่นยนต์กลับไปได้โดยไม่โดนลงโทษและไม่โดนหักคะแนนใดๆนะครับแต่น้องยังได้คะแนนในส่วนของพื้นที่สีน้ำเงินอยู่เพราะว่ายังไม่เข้าไปในพื้นที่สีเขียวเข้มอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์ของน้องนะครับเข้าไปในพื้นที่สีเขียวเข้มอย่างสมบูรณ์แล้วโดยที่ไม่มีชิ้นส่วนใดนะครับของหุ่นยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อหุ่นยนต์หรือจะเป็นสายไฟของหุ่นยนต์ที่พาดเกี่ยวไปนะครับก็ไม่ได้นะครับก็ยังไม่ได้คะแนนจนกว่าจะเข้ามาถึงสมบูรณ์แล้วตรงนี้น้องก็ได้คะแนนในพื้นที่ของโซนสีเขียวเข้มไปนะครับต่อไปก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดข้ามปรักหักพังของบ้านส่วนที่3ไปได้อย่างสมบูรณ์น้องก็จะได้คะแนนในส่วนของพื้นที่สีชมพูสีม่วงนะครับพื้นที่สีม่วงนะฮะแล้วถ้าน้องข้ามภารกิจสร้างตึกปรักหักพังไปได้ซึ่งเข้าไปส่วนในพื้นที่ของพื้นที่สีแดงน้องก็ได้คะแนนในของพื้นที่สีแดงไปนะครับผมครับผมต่อไปก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในภารกิจสิ่งกีดขวางนะครับอย่างเช่นขวดน้ำนะครับมีวิทยุนะครับแล้วก็วิทยุ2ทางนะครับคือถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์ของน้องผ่านเข้ามาในภารกิจแล้วนะครับผ่านทำภารกิจเข้ามาแล้วผ่านมาอย่างสมบูรณ์แล้วหุ่นยนต์น้องเก็บขวดน้ำไปได้นะครับหุ่นยนต์น้องทำภารกิจต่อไปโดยการผ่านตรงนี้นะครับผ่านซากต้นไม้ล้มหุ่นยนต์น้องเกิดติดขึ้นมานะครับไม่สามารถจะไปต่อได้น้องสามารถเก็บหุ่นยนต์ของน้องเนี่ยครับกลับไปที่เบสนะครับเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ได้อุปกรณ์ที่น้องเก็บไปแล้วนะครับอย่างเช่นขวดน้ำถือว่าเป็นของน้องไปเลยนะครับสามารถเอาไปทำภารกิจทำคะแนนต่อได้นะครับอย่างเช่นเหมือนกันตัวอย่างต่อไปก็คือเมื่อผ่านสมมุติว่าผ่านมาได้แล้วที่2ผ่านมาได้แล้วที่3น้องเก็บทั้งวิทยุ2ทางแล้วก็วิทยุอีกอันหนึ่งนะครับวิทยุเก็บไปปุ๊บแล้วของน้องหุ่นยนต์น้องมาติดอยู่นะครับถ้าน้องเก็บหุ่นยนต์ไปเพื่อไปทำภารกิจต่อไปนะครับไปทำภารกิจต่อไปอุปกรณ์ทั้ง3อย่างนี้น้องถือว่าได้รับเป็นของน้องไปเลยสามารถเอาไปทำคะแนนต่อไปได้นะครับครับภารกิจต่อไปนะครับที่เราจะมาดูเรื่องกติกาและการให้คะแนนครับเราต้องมาเป็นวิศวกรกันหน่อยแล้วนะครับภารกิจนี้ก็คือภารกิจการยกระดับบ้านครับผมภารกิจการยกระดับบ้านเราจะมีกติกาและการให้คะแนนยังไงเดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับนะครับตัวบ้านนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับที่อยู่บนสนามนะครับน้องนะครับสามารถทำโปรแกรมของหุ่นยนต์นะครับให้หุ่นยนต์ออกมาทำภารกิจอย่างไรก็ได้นะครับเพื่อให้ตัวบ้านยกระดับขึ้นให้อยู่ระดับที่สูงที่สุดนะครับไม่ว่าน้องจะจับตัวบ้านยกขึ้นโดยใช้หุ่นนะครับยกขึ้นอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับจะมีคานยกระดับบ้านนะครับถ้าน้องเอาหุ่นยนต์วิ่งมาทับคานยกระดับบ้านยกขึ้นอย่างนี้เราก็ถือว่าให้คะแนนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นภารกิจง่ายๆเลยนะครับที่น้องๆอาจจะต้องใช้เวลาในการเขียนโปรแกรมและกะระยะทางนิดนึงแต่ว่ารับรองได้คะแนนง่ายๆครับผมครับน้องๆภารกิจต่อไปที่เรามาเจอกันก็คือภารกิจความก้าวหน้าครับภารกิจความก้าวหน้าเป็นภารกิจเดียวนะครับที่น้องๆทั้ง2สนามแข่งพร้อมกันไม่ว่าน้องๆนะครับของทีมใดจะทำภารกิจนี้น้องๆจะได้คะแนนทั้ง2สนามนะครับสมมุติว่าทางด้านทีมด้านซ้ายนะครับทำคะแนนตัวนี้ไปทีมด้านขวาทำคะแนนตัวนี้ไปนะครับคะแนนรวมออกมาเท่าไหร่ก็คือทั้ง2ทีมจะได้คะแนนนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็กติกาก็คือหุ่นยนต์นะครับต้องทำคะแนนในภารกิจนี้โดยการทำคะแนนผ่านขาโยกภารกิจความก้าวหน้าสีแดงนี้เท่านั้นนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับอย่างนี้นะครับคะแนนที่น้องจะได้รับนะครับจะดูจาก
จุดสีที่อยู่ด้านบนนะครับ เมื่อน้องทำให้หุ่นยนต์มากระทำกับก้านสีแดงครับก้านด้านบนสีขาวก็จะวิ่งตามจุดไปเรื่อยๆนะครับน้องๆจะได้คะแนนตามจุดนี้ครับทุกจุดเลยนะครับน้องทำได้5จุดก็ได้5จุดไปเทียบคะแนนนะครับทำได้6จุดก็6จุดไปเทียบคะแนนโอเคนะครับน้องๆครับภารกิจต่อไปนะครับเป็นภารกิจครอบครัวนะครับภารกิจครอบครัวก็คือไม่ว่าจุดใดๆที่เป็นจุดให้คะแนนนะครับพื้นที่ที่ให้คะแนนมีคนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ให้คะแนนจุดที่มากที่สุดนะครับสมมุติว่ามีจุดให้คะแนนทั้งหมดเนี่ย9จุดใช่ไหมครับจุดใดจุดหนึ่งมีกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กนะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นมากที่สุดตรงนั้นจะเป็นจุดที่ได้คะแนนนะครับอย่างเช่นว่าถ้าในพื้นที่มีผู้ชายและผู้หญิง2คนอีกพื้นที่หนึ่งคนหนึ่งเราก็จะให้คะแนนที่2คนนะครับในพื้นที่นั้นแต่ถ้าในพื้นที่เดียวกันมี3คนก็จะได้คะแนนที่3คนจะได้คะแนนที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง2คนและ3คนโอเคครับครับภารกิจต่อไปนะครับเป็นภารกิจของน้ำนะครับในกติกาบอกไว้ว่ามีคนอย่างน้อย1คนพร้อมถังน้ำนะครับอยู่ด้วยกันในพื้นที่ให้คะแนนนะครับอย่างเช่นว่านะครับมีน้ำอยู่1ถังนะครับแล้วก็มีคนอยู่1คนในพื้นที่ให้คะแนนนะครับตัวนี้ก็น้องๆจะได้คะแนนไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีน้ำ2ถังแต่คน1คนเราจะให้คะแนนคือ1นะครับเพราะเราจะดูที่คนว่าคน1คนเนี่ยได้รับน้ำแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำ1ถังแต่มีคน2คนอย่างนี้น้องก็จะได้2คนนะครับนับเป็น2คนได้น้ำ1ถังเพราะในชีวิตจริงก็คือมีน้ำ1ถังครับสามารถแบ่งกันได้นะครับ2คนโอเคนะครับน้องจะได้คะแนนตามนี้ครับครับภารกิจต่อไปนะครับเป็นภารกิจความปลอดภัยนะครับภารกิจความปลอดภัยมีกติกาอยู่ว่ามีคนอย่างน้อย1คนอยู่ในพื้นที่สีแดงหรือสีเหลืองนะครับผมก็คือเราจะคิดคะแนนตามคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับอย่างเช่นว่ามีคน1คนอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับคนอีก1คนอยู่ในพื้นที่สีเหลืองน้องก็จะได้คะแนนตามนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามารวมหมดเลยอยู่ในพื้นที่สีแดงน้องก็จะได้คะแนนของพื้นที่สีแดงนะครับ3คนพื้นที่สีเหลืองน้องก็จะไม่ได้คะแนนนะครับโอเคตามนี้ครับครับในภารกิจถัดไปนะครับจะเป็นภารกิจของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเราจะมีด้วยกัน2ตัวคือหมาและแมวนะครับในกติกาบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงอย่างน้อย1ตัวนะครับและคนอย่างน้อย1คนอยู่ในพื้นที่ให้คะแนนสีเดียวกันนะครับอย่างเช่นว่าสมมุติว่ามีหมา1ตัวนะครับต้องมีคนมาอยู่ด้วย1ตัวเพราะในความเป็นจริงก็คือถ้าสัตว์เลี้ยงอยู่ปั๊บต้องมีคนมาเลี้ยงสัตว์ด้วยถูกไหมครับถ้าเกิดภารกิจมานะครับถ้าเกิดไม่มีคนสัตว์อยู่ตัวเดียวสัตว์ไม่มีอะไรกินอาจจะตายได้นะครับความจริงก็เลยต้องมีคน1คนพร้อมกับสัตว์1นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นที่เดียวกันมีสัตว์2ตัวคน1คนนะครับเราก็ให้คะแนนเป็นสัตว์2ตัวนะครับเพราะว่าคน1คนสามารถเลี้ยงสัตว์2ตัวได้ถูกไหมครับน้องก็จะได้คะแนนสัตว์ไป2ตัวนะครับไม่ว่าจะมีคนอยู่กี่คนก็แล้วแต่นะครับจะ2คน3คนนับที่สัตว์ครับถ้าในพื้นที่เดียวกันมีสัตว์2ตัวมีคนอยู่ด้วยเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะได้คะแนนนะครับครับในภารกิจต่อไปนะครับเป็นภารกิจของวัสดุและอุปกรณ์นะครับวัสดุและอุปกรณ์ครับกติกาและการให้คะแนนก็คือในกติกานะครับบอกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ถังน้ำนะครับน้องๆคือไม่ใช่ถังน้ำตัวนี้นะครับไม่ใช่ถังน้ำนะครับอยู่ในพื้นที่ให้คะแนนสีเหลืองหรือสีแดงเท่านั้นนะครับวัสดุอุปกรณ์จะมีทั้งหมด12อย่างนะครับก็คือมีแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่วิทยุ2ทางนะครับวิทยุนะครับถังน้ำมันนะครับ2ถังนะครับ2ถังไฟฉายเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟรถมอเตอร์ไซค์นะครับหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็มียานะครับมีถุงของเมล็ดพันธุ์พืชนะครับแล้วก็ขนมปังนะครับถ้าน้องๆสามารถนำวัสดุอุปกรณ์พวกนี้มาอยู่ในพื้นที่สีแดงและสีเหลืองนะครับน้องๆก็จะได้คะแนนไปนะครับเอามาให้ได้มากที่สุดนะครับน้องๆในพื้นที่สีแดงและพื้นที่สีเหลืองเนี่ยการให้คะแนนก็จะไม่เหมือนกันนะครับอยู่ในพื้นที่ให้คะแนนของสีแดงก็อีกคะแนนหนึ่งนะครับอยู่ในพื้นที่สีเหลืองก็อีกคะแนนหนึ่งน้องๆก็ทำภารกิจให้ได้นะครับผมครับภารกิจต่อไปเป็นภารกิจพื้นที่ปลอดภัยนะครับภ
ภารกิจพื้นที่ปลอดภัยนี่ก็คือเมื่อหยุดการแข่งขันแล้วนะครับน้องๆสามารถพาหุ่นยนต์ของน้องๆนะครับมาอยู่ในพื้นที่สีแดงได้คือเป็นพื้นที่เซฟตี้โซนนะครับถ้าเข้ามาอยู่พื้นที่นี้ได้น้องก็จะได้คะแนนไปนะครับการให้คะแนนก็คือโรบอทต้องมาด้วยตัวของโรบอทเองนะครับไม่ใช่ว่าให้น้องถือโรบอทเข้ามานะครับถ้าโรบอทวิ่งเข้ามาปุ๊บส่วนใดส่วนหนึ่งของโรบอทเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงถือว่าได้คะแนนนะครับโดยที่ไม่ใช่เป็นการเจาะจงนะครับหุ่นยนต์ยังไม่เข้าพื้นที่นะครับแต่ว่ามีสายอุปกรณ์ที่น้องๆทำมาเพื่อให้ชี้เข้ามาอยู่ในพื้นที่อย่างนี้ถือว่าไม่ได้คะแนนนะครับเราจะให้คะแนนก็ต่อเมื่อตัวโรบอทเองนะครับเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเข้ามาพื้นที่นิดเดียวหรือว่าจะเข้ามาทั้งตัวนะครับน้องๆก็จะได้คะแนนตรงนี้ไปโอเคนะครับน้องๆครับต่อไปนะครับจะเป็นการทำโทษนะครับถ้าน้องๆทำผิดกฎการแข่งขันนะครับอย่างเช่นว่าถ้ามีหุ่นยนต์นะครับออกมาจากพื้นที่เบสแล้วน้องไปจับหุ่นยนต์นะครับตรงนี้ก็จะมีบทลงโทษนะครับหรือไม่จะเป็นสิ่งของที่อยู่ในสนามนะครับเช่นพวกอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆทั้งตัวเลโก้เองนะครับที่อยู่พื้นที่นอกพื้นที่เบสนะครับถ้าน้องไม่จับนะครับก็จะโดนลงโทษเหมือนกันวิธีการลงโทษก็คือถ้าน้องจับหุ่นยนต์หรือสิ่งของ1 ครั้งนะครับน้องก็จะโดนลงโทษ1 ครั้งโดยการที่นำหลังคานะครับมาวางอยู่ในโซนที่สำหรับทำการลงโทษนะครับถ้าน้องหยิบหุ่นยนต์2 ครั้งนะครับในพื้นที่นะครับก็จะโดนหลังคา2 อันนะครับก็จะไล่ไปตามนี้นะครับ2 อัน3 อันนะครับ4 อันนะครับถ้าเกิดว่าน้องโดนลงโทษมากกว่า4 อันนะครับทางคณะกรรมการนะครับจะหยิบหลังคาอยู่ทางบ้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับกลับมาใส่ในพื้นที่สีฟ้าไว้นะครับเพื่อให้น้องทำภารกิจได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นผลเสียต่อน้องเองก็คือจะเป็นคะแนนลบของน้องด้วยนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าหลังคาอยู่ในพื้นที่ข้างนอกถ้าไม่ใช่สีฟ้าก็จะโดนติดลบในคะแนนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีหลังคาเข้ามาอยู่ในพื้นที่สีฟ้าคะแนนที่ติดลบก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าในส่วนต่อไปถ้าเกิดว่าน้องๆโดนลงโทษแต่ว่าในพื้นที่การลงโทษนะครับมีสิ่งปลูกสร้างหรืออุปกรณ์นะครับมาขวางทางอยู่คณะกรรมการนะครับจะมาวางบทลงโทษให้ใกล้ที่สุดนะครับใกล้จากจุดที่วางบทลงโทษเดิมใกล้ที่สุดนะครับหรือถ้าวางไม่ได้ก็จะวางในอันถัดไปนะครับถ้าวางไม่ได้เลยนะครับคือติดจุดอย่างนี้จะวางในอันถัดไปนะครับถ้าอันที่2ยังไม่ได้อีกนะครับก็จะวางในอันถัดไปนะครับผมโอเคครับครับน้องๆครับเราก็ได้ดูวิดีโอกันไปแล้วครับทั้งการติดตั้งสนามนะครับทั้งกติกาและการให้คะแนนนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับว่าดูวิดีโอเสร็จแล้วว่าน้องๆต้องไปดูโรบอทอัปเดตนะครับแล้วก็ตัวกติกานะครับแล้วก็ดูวิดีโอความสำคัญก็คือเราให้ความสำคัญของโรบอทอัปเดตก่อนนะครับลองลงมาก็จะเป็นตัวกติกานะครับแล้วก็วิดีโอเป็นเอาไว้สำหรับดูประกอบนะครับน้องๆนะครับขอให้แข่งขัน FLL นะครับให้สนุกสนานนะครับพี่เชื่ออย่างนั้นครับสู้ๆ